สวัสดีค่ะวันนี้เจอกับพ่อครัวคกปากบินนะคะพ่อครัวคกปากบินนะคะส้มตำปลาร้าณชายทะเลนี่นะคะหน้าพ่อครัวของเราอิมพอร์ตมาจากประเทศลาวสวัสดีเจ้าสวัสดีเจ้าค่ะก็สวัสดีอีกครั้งนะคะสำหรับทุกๆคนเลยวันนี้เสียงแคทจะไซเป็นพิเศษนะคะเนื่องจากว่ามีความสุขกับการกินนะคะวันนี้ก็ถือเป็นมื้อพิเศษนะคะเนื่องจากน้องชายมาทำกับข้าวให้กินนะคะก็ต่อจากไลฟ์สดเมื่อวันจันทร์นะคะที่เคยบอกไว้ว่าน้องชายจะมาหาเนาะแล้วเขาก็ได้มาช่วงเช้านะคะเพราะว่าอุบิเหตุตอนกลางคืนมาไม่ทันมันดึกเกินไปนะคะเลยต่อยอดมาเป็นวันนี้แทนนะคะวันนี้แคทก็เลยได้พาเขาไปนั่งกินข้าวที่ริมทะเลแหลมแม่พิมพ์นะคะเราก็เตรียมอาหารการกินตามที่ทุกคนเห็นด้านหน้านี้นะคะก็จะมีปลาจระเม็ดทอดนะคะทอดโดยพี่ภูมิของเรานะคะแล้วก็มีส้มตำนะคะส้มตำปลาร้านะคะจากน้องชายแล้วก็มีต้มยำปลาหมึกไข่นะคะก็ร่วมกันทำกับน้องชาย2 คนนะคะมื้อนี้แซ่บมากค่ะตักข้าวคนละ2 ถึง 3 จานนะคะแซ่บเพราะว่าน้ำจิ้มซีฟู้ดของเราเปรี้ยวปากมากเลยนะคะสูตรน้ำจิ้มนี้นะคะถ้าทุกคนอยากรู้ว่าทำแบบไหนก็เข้าไปดูที่ช่องของพี่ภูมิได้นะคะ Mal Style นะคะสูตรน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะอร่อยเด็ดจริงๆค่ะเอาละค่ะเข้าเรื่องเลยแล้วกันนะคะวันนี้ที่แคทตั้งใจจะบอกทุกคนก็คือคำถามนะคะที่แคทจะใช้ถามทุกคนในวันไลฟ์สดวันเสาร์ที่จะถึงนี้นะคะมีจำนวน4คำถามนะคะคำถามที่1ก็คือแคทเพาะเมล็ดสตรอเบอรี่นะคะครั้งแรกเดือนอะไรนะคะคำถามที่1นะคำถามที่2คือน้องแมวคาปูชิโน่ของแคทมาในคลิปแรกเดือนอะไรนะคะคำถามที่3นะคะอึ่งอ่างอยู่ในกระถางสตรอเบอรี่ในคลิป EP ที่เท่าไหร่นะคะน่าจะไม่ยากเกินไปนะคำถามสุดท้ายนะคะคำถามที่4นะคะแคทได้ค่าโฆษณาครั้งแรกในการทำ YouTube กี่เหรียญนะคะครบนะคะทั้ง4คำถามแคทจะนำคำถามทั้งหมดนี้นะคะทั้ง4คำถามนี้ไปถามคนที่แคทจับฉลากขึ้นมาได้นะคะในคลิปที่แคทโชว์ของรางวัลนะคะตามที่ทุกคนได้เห็นไปในคลิปล่าสุดนี้นะที่มีโชว์ของรางวัลเป็นสร้อยคอนะคะสร้อยคอของเรื่องแฮร์รี่พอตเตอร์นะแล้วก็มีสร้อยคอไม้กายสิทธิ์ของแฮร์รี่พอตเตอร์นะคะแล้วก็เป็นพวงกุญแจโรงเรียนของแฮร์รี่พอตเตอร์นะคะแล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นกระเป๋าสตางค์ดากอนบอลนะคะของรางวัลทั้งหมดนี้ก็น้องชายนะคะเป็นสปอนเซอร์ให้ เลยได้มีโอกาสได้นำมาแจกทุกคนนะคะก่อนปีใหม่นี้นะคะถือว่าเป็นของขวัญปีใหม่แล้วกันนะคะก็จะมีของสะสมของแคทบางส่วนก็จะเป็นในส่วนของแฮร์รี่พอตเตอร์ค่ะที่แคทสะสมเองเนาะส่วนน้องชายก็ให้กระเป๋ามาใบหนึ่งนั่นแหละค่ะก็ถือว่าเป็นของขวัญเล็กๆน้อยๆนะคะก่อนสิ้นปีนี้นะคะเป็นคำขอบคุณจากใจแคทอีกส่วนหนึ่งนะคะในการร่วมสนุกในครั้งนี้เนาะ ไม่แน่นะอนาคตอาจจะมีอะไรงอกเงยออกมาอีกคือแคทก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะคะคือบางทีของที่เราอยากจะแจกมันเยอะมากแต่งบในการส่งของเราค่อนข้างน้อยนะคะ ทยอยส่งตามงบที่มีแล้วตอนนี้นะคะในส่วนของการหาทุนส่งของแคทเนี่ยแคทก็ได้มาจากการขายจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงให้กับคนที่สนใจแล้วก็พี่ๆเพื่อนๆน้องๆ FC ที่สนใจอีกทีหนึ่งแคทก็จะได้ทุนส่วนนี้นะคะมาเป็นทุนในการจัดส่งของรางวัลให้กับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆที่มีโอกาสได้มาร่วมสนุกในช่องของแคทด้วยเช่นกันนะคะค่ะก็สำหรับคนที่ลงชื่อไว้นะคะใต้คลิปที่แคทโชว์ของรางวัลนะคะก็
ติวข้อสอบกันได้แล้วนะจ๊ะทำการบ้านก่อนไลฟ์สดวันเสาร์นี้นะคะ วันเสาร์เวลา20:00เจอกันในไลฟ์สดเช่นเคยนะคะ แล้วก็คนที่ได้ทำการบ้านตามคำถามที่แคทบอกไว้ในวันนี้แล้วนะคะ ทันทีที่แคทจับฉลากขึ้นมาได้ปุ๊บแคทก็จะถามคำถามทั้ง4ข้อที่แคทบอกวันนี้นะคะ ใครได้คำถามข้อไหนก็ตอบให้ถูกนะคะ ถ้าใครตอบถูกคนนั้นก็จะได้ของรางวัลจากแคทไปเลยค่ะ มันค่อนข้างยากนิดนึงนะคะรอบนี้เพราะว่าของรางวัลแคทค่อนข้างมีจำกัดมีแค่4ชิ้นแล้วก็เป็นชิ้นที่ค่อนข้างที่มีคุณค่าทางจิตใจ เป็นของสะสมของตนเองไงเพราะว่าแคทเป็นสาวกแฮร์รี่พอตเตอร์แล้วก็น้องชายก็ชอบดราก้อนบอลมากนะคะก็ยอมให้นำมาร่วมสนุกในครั้งนี้ก็ถือว่าโอเคค่ะสุดยอดเหมือนกันถึงแม้ว่าจะไม่ใช่ของแท้นะคะทุกคนแต่ก็เป็นน้ำใจเล็กๆน้อยๆนะคะจากทางช่องของแคทก็หวังว่าทุกคนคงจะสนุกกับกิจกรรมที่แคทได้จัดในรอบนี้นะคะมีอยู่หลายท่านนะคะที่อยากจะชิงสร้อยคอกันนะคะโดยเฉพาะสร้อยคอที่เป็นของเลเวนคอนะคะสร้อยคอชุดนี้สวยนะคะแคทเองก็ชอบดังนั้นทุกคนก็สู้ๆนะคะทำกันบ้านกันไว้เยอะๆนะจ๊ะแล้ววันเสาร์เรามาเจอกันนะคะใครตอบคำถามทั้ง4ข้อนี้ได้นะคะสำหรับคนที่ถูกจับรายชื่อขึ้นมานะคะคนนั้นก็จะเป็นผู้โชคดีของแคทในรอบนี้ค่ะก็ขอให้ทุกคนสนุกมีความสุขกันนะคะขอบคุณมากค่ะสำหรับวันนี้แคทก็ขอลาไปก่อนนะจ๊ะกินข้าวกำลังอร่อยเลย ไม่รู้จะยั่วน้ำลายทุกคนได้หรือเปล่านะไม่ได้ให้เห็นหน้านะคะให้เห็นเน้นให้ดูกับข้าวนะจ๊ะว่าเรากินกันอย่างเมามันมากกินไปเมาไปมีความสุขนะคะโดยเฉพาะกินข้าวกับคนที่เรารักทั้ง2คนนะคะสามีแล้วก็น้องชายนะจ๊ะมาอยู่พร้อมกันเมามันมากเลยค่ะมื้อนี้โอเคค่ะสำหรับวันนี้แคทก็ขอลาไปจริงๆแล้วนะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะบ๊ายบายจ้า